ครับเรามาดูอันนี้เขาเรียกอะไรสำนักแต่งอะไรนะสำนักแต่งเฮงโอ้แกนี่ทำชุด HENG เฮงเหรอเข้าไปดูได้ไหมครับมาโอ้รถสวยมากสวยมากดูดิครบเลยทุกรูมังกี้เขาเรียกมังกี้ตัวนี้เป็น Demon 150 GR นะครับแต่ทำนี้เหมือนจะทำแบบว่าเป็นทำลายโอ้ถ้อยเสียขาวมากเลยครับวัดบูธอะไหนวัดบูธปะใช่วัดบูธอีก2 รอบมี2 ด้านโอ้สวยมากเดี๋ยวให้น้าเขาเปิดให้ดูนะครับมันช่างทำมาอ๋อเปิดได้เปิดเลยเหรอครับไม่แน่ใจอ๋อนี่ก็ตัวปิดโชคท่อทรง SC นะครับโปรเจกต์ตรงนี้เขาใส่กับเซเล็กติดกันดูโอ้โหสีไทเทหมดทั้งคันอ่ะล้อแม็กเป็นสีส้มนะครับส้มมุกนะครับโบบุดทองส้มมุกนะสวยมากเลยสีอยากได้เอาเอียไปทำสีนี้อ่ะสวยอ่ะสวยช่องหรือว่าอะไรแต่งโครเมียมเพียบเลยนะครับเป็นเลดแล้วก็ไปชุบสีนะครับชุบอะโนไดซ์โอ้โหคันนี้สุดจริงนะครับ KTM น้อยซุปเปอร์ดุ๊กน้อยใช่พี่ไม้ต้องโดนเนี่ยเหมือนพี่ไม้รู้จักเกมพินบอลในคอมไหมไม่ที่มันเล่นแบบยิงลูกบอลมาอ๋อนั่นเหรอไม่ต่างกันเลยคล้ายๆเนาะมากเลยใช่ใช่โอ้สุดยอดมากเลยครับดูสุดยอดจริง